บทนี้นะคะเราจะทำการศึกษาเรื่องthermodynamics นะคะโดยที่เราจะทำการศึกษาค่าทาง thermodynamics ของเซลล์3ค่านะคะคือเดลต้า G เดลต้า H และเดลต้า S ทีนี้ในการทดลองของเราก็จะต้องมีการใช้เซลล์ไฟฟ้าซึ่งเซลล์ไฟฟ้าที่เราใช้เป็นกาลวานิกเซลล์นะคะประกอบไปด้วยขั้ว2ขั้วที่1ก็คือขั้วคอปเปอร์นะคะเป็นขั้วแคโทดนะคะขั้วบวกเนาะอีกขั้วหนึ่งเราจะใช้เป็นซิงค์นะคะซิงค์จะทำหน้าที่เป็นแอนโอดขั้วลบค่ะทีนี้ส่วนสำคัญของเซลล์ก็จะมีตัวอิเล็กโทรไลต์ทีนี้อิเล็กโทรไลต์ของเราแบ่งตามขั้วนะคะถ้าเป็นคอปเปอร์สารละลายอิเล็กโทรไลต์ก็จะเป็นคอปเปอร์ไนเตรตถ้าเป็นขั้วซิงค์สารละลายก็จะเป็นซิงค์ไนเตรตอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญของเซลล์กาลวานิกก็คือสะพานเกลือเนาะทีนี้ตัวสะพานเกลือของเราใช้เป็นกระดาษกรองลักษณะแบบนี้นะคะตัดให้เป็นยาวๆและแช่ลงไปในสารละลายอิ่มตัวของโพแทสเซียมไนเตรตค่ะต่อไปจะเป็นขั้นตอนการประกอบเซลล์นะคะซึ่งเราจะใช้แก้วนะที่เป็นลักษณะเหมือนหลอดทดลองนะคะมีตัวเชื่อมต่อที่มีช่องให้มันทะลุผ่านหากันได้ซึ่งใน1อันนี้ก็คือ1ขั้วนะคะเราจะมีทั้งหมด2ขั้วเนาะก็คือคอปเปอร์อันนึงซิงค์อันนึงนะคะทีนี้วิธีการเซตเราก็จะเทตัวสารละลายอิเล็กโทรไลต์ของเราเพราะฉะนั้นอันนี้สีฟ้านะคะจะเป็นตัวคอปเปอร์ไนเตรตเราเทใส่ลงไปในขั้วที่1นะคะมันก็จะไหลหากันได้จากช่องตรงกลางแบบนี้นะคะเราก็จะได้ขั้วที่1ทีนี้ขั้วที่2นะคะเราก็จะเทสารละลายที่เป็นซิงค์ไนเตรตไปทีนี้เราจะได้2ขั้วออกมาเรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้สารละลายไม่มีสีคือซิงค์นะคะเราก็จะใส่ตัวซิงค์ลงไปส่วนอีกอันนึงนะที่มีสีเป็นสีฟ้าเราก็จะใส่ตัวคอปเปอร์ขั้วคอปเปอร์ลงไปนะคะทีนี้การต่อเซลล์ของเรานะคะเราก็จะเอาหลอดแก้วของเรา2ขั้วของเรามาใส่แช่ลงไปในวอเตอร์บาร์นะคะเพราะเดี๋ยวเราต้องให้ความร้อนมันด้วยทีนี้เราก็จะเอาตัวขั้วคอปเปอร์นะคะจุ่มลงไปในสารละลายมีสีฟ้าของเรานั่นเองนะคะเป็นคอปเปอร์ส่วนที่ไม่มีสีก็จะใส่ขั้วที่เป็นขั้วซิงค์ลงไปนะคะแบบนี้ทีนี้เหลือขั้นตอนที่เราจะต้องทำอันสุดท้ายก็คือการใส่สะพานเกลียซึ่งเป็นลักษณะกระดาษยาวๆแบบนี้นะคะนั้นเราอาจจะต้องช่วยกันนิดนึงในการใส่เราเช็คดูนิดนึงว่าตัวสะพานเกลือลงไปในสารละลายจริงไหมนะคะจากเราต่อตัวเซลล์ไฟฟ้านะคะครบเรียบร้อยแล้วทีนี้ขั้นตอนถัดไปคือเราจะทำการอ่านค่าอิเล็กโทรโมติฟฟอร์สนะคะของเซลล์โดยการที่เราจะเอาบันทึกอุณหภูมิไปพร้อมๆกับการอ่านค่า EMF ของเรานะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะทำการเอาเทอร์โมมิเตอร์นะคะจุ่มเข้าไปในวอเตอร์บาร์เพราะฉะนั้นเมื่อจุ่มเทอร์โมมิเตอร์ลงไปในวอเตอร์บาร์แล้วนะคะเราจะต้องอ่านอุณหภูมิณขณะนั้นแล้วทำการกดที่เครื่องเพื่อให้เครื่องนั้นอ่านค่า EMF ของเรานะคะซึ่งออกมาได้ 0.8892 เพราะฉะนั้นนี่คือค่าณอุณหภูมินี้นะคะซึ่งวันนี้อ่านได้ประมาณ 30.0 องศาเซลเซียสนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เราจะทำการอ่านค่า EMF ของอุณหภูมิโดยการเพิ่มอุณหภูมิทุกๆ 5 องศาเพราะฉะนั้นเริ่มที่ 30 ถัดไปก็จะเป็น 35 40 45 50 นะคะเพราะฉะนั้นเราจะเปิดฮีตเตอร์นะคะหมุนให้ตัวฮีตเตอร์ทำงานนะคะขณะเดียวกันเราจะต้องทำการหมุนให้แมกเนติกบาร์นะคะทำงาน
ด้วยเพราะฉะนั้นตอนนี้เมื่อเราฮีทไปแล้วนะคะค่า electromotive force ของเราหรือ EMF ของเราจะมีการลดลงนะคะเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นค่าจะลดลงเนาะเพราะฉะนั้นเรารอให้ได้อุณหภูมิที่เราต้องการแล้วเราก็อ่านค่าทำแบบนี้จนถึง50 องศาแล้วเราก็จะทำการหยุดนะคะให้ความร้อนโดยการปิดฮีเตอร์นะคะทีนี้จะขอปิดตัวสเตอร์เลอร์ด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการยกตัวบิ๊กเกอร์นะคะเพื่อไม่ให้ตัวบิ๊กเกอร์นั้นยังคงได้รับความร้อนจากตัวฮีเตอร์ข้างล่างนี้ถ้ามันไม่มีถ้าไม่ได้ร้อนมากนะคะนักศึกษาก็ทำการช่วยกันนะคะยกขึ้น1 คนอีกคนให้นำกระเบื้องนะคะมาวางเพื่อป้องกันความร้อนจากตัวฮีเตอร์เข้ามาที่เซลล์เรานะคะพอได้เรียบร้อยตอนนี้เราก็หมุนเปิดสเตอร์เลอร์ใหม่อีกรอบนึงนะคะให้มันทำงานโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรกับฮีเตอร์นะคะเพราะเราจะคูลดาวน์เนาะเพราะฉะนั้นการคูลดาวน์ของเราจะใช้น้ำแข็งทีนี้เราอยากให้มันคูลดาวน์ลงช้าๆเพื่อเราจะได้อ่านค่า EMF ของเราได้ทันนะคะเราจะทำการใส่น้ำแข็งค่อยๆใส่ลงไปทีละ2 ก้อน3 ก้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเล็กๆแล้วรอดูอุณหภูมิว่ามีการลดลงยังไงนะคะพอได้อุณหภูมิที่เราต้องการแล้วเมื่อกี้คือเริ่มต้นที่เราฮีทสุดท้ายคือ50ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านอีกทีคือลดลงมาเหลือ45 องศานะคะเราทำแบบนี้เรื่อยๆจนถึงอุณหภูมิ30 องศาเหมือนเดิมเราก็จะทำการทดลองนะคะเสร็จครั้งที่1เรียบร้อยทีนี้การทดลองเราต้องทำทั้งหมด2 ครั้งครั้งที่2เราจะต้องทำการเปลี่ยนตัวสารละลายที่อยู่ข้างในนะคะตัวคอปเปอร์ไนเตรตซิงค์ไนเตรตของเราจะต้องนำการเปลี่ยนทั้งหมดแล้วตัวสะพานเกลือก็ต้องเปลี่ยนอันใหม่นะคะส่วนตัวคั่วของเราจะใช้การล้างน้ำกลั่นนะคะแล้วก็เอาทิชชู่ซับก่อนที่จะมาใช้เซตในครั้งที่2นะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างจะทำเหมือนเดิม2 ครั้งเราจะได้ผลการทดลองไปทำการคำนวณค่าต่างๆต่อไปค่ะ